สะพานนี้พี่สาวขับผ่านมาแล้วนะจ๊ะทุกคนนี่ก็จากสวีเดนไปลอดไปถึงเดนมาร์กไม่นึกไม่ฝันว่าพี่สาวจะได้ลอดสะพานใต้น้ำทะเลเป็นอุโมงค์ที่ยาวที่สุดจากสวีเดนไปถึงผูกที่ก็ประเทศเดนมาร์กระยะทางประมาณ 7-8 กิโลเมตรสุดยอดของฝีมือวิศวกรหรือวิศวกรรมกันแน่เนี่ยสุดยอดฝีมือของมนุษย์ทำได้ทุกอย่างเลยค่ะทุกคนถ้าใครมาเที่ยวสวีเดน